Hey guys, and welcome back to another video. My name is Vicky. Thank you so much for coming back and watching another reaction. Hit the like button, hit the subscribe button, and the notification bell so you get notified every single time that I drop a new video. Today I am going to be reacting to Hello Engfa, episode 10. I was live on TikTok the other night and a couple of you guys asked for me to react to this video, and then you also gave me a spoiler. You gave me a spoiler and you said that Engfa says that she is not single in this episode. So let's see the context of it. I'm going to react to the whole episode and I'll give you my thoughts on what's going on. But you guys said that there was like a whole meltdown on Twitter over this episode. So I'm ready to get into it. So if you guys are, let's do it. Wow. VHS. Mẹ không trở lại. Cho mấy con chỉnh chỉnh chỉnh. Nó sẽ chịu như cái. หรือต้องให้ร้ายเหมือนนางเอกในละครหลังข่าวพี่กิ๊กสุวรรณีละกัน Wow, it's been a minute since I've seen her make that face. Not the fly that went right in front of their shot. อ้าวก็แม่บอกให้หนูเล่นละครไงเป็นฟิลไบโพล่ากล้อง1กล้อง2กล้อง3อย่างงี้ไงฟิลแบบว่านางเอกสู้คนอะไรเงี้ยเห็นน้องชาได้ไปเล่นพีเรียดแล้ว อ๋อใช่ตอนนี้เหมือนน้องก็กำลังมีละครมนต์รักลูกทุ่งทางช่อง3 Random that they would ask about Charlotte. น้องก็กำลังมีละครมนต์รักลูกทุ่งทางช่อง3ได้คุยกันบ้างไหมเขาก็ทำกันบ้านหนักนะก็มีแบบว่าให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยเหมือนจะเป็นแบบละครเรื่องแรกของเขาด้วยแหละอิงก็เล่นได้แล้วก็มีละครมนต์รักลูกทุ่ง Do you guys talk often? เขาก็ทำกันบ้านหนัก That was a hard ก็ cut. มีแบบว่าให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยเหมือนจะเป็นแบบละครเรื่องแรกของเขาด้วยแหละอิงก็เล่นได้ก็เล่นได้แนวแบบว่ายิ่งเป็นแนวแบบพีเรียดเราก็ชอบด้วยเช่นเคยได้เวลาไปเจอกับแขกแล้วเฮ้ยไม่ใบให้ก่อนนะหนูผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยได้ข่าวว่าคนใกล้ตัวเมื่อกี้เขารู้แล้วหรอว่าเป็นใครเขาบอกว่าเธอจะต้องกรี๊ดแล้วก็เราพยายามแบบหลอกถามเขาว่าแบบว่าผู้หญิงผู้ชายใบหน่อย You notice a little bit of Jipo came out? พร้อมมาYou guys were telling me that you thought she was like the Thai Lauren Hauregi. I can see it. ที่มั่นใจนะว่าณเดชน์อะ Hello Engfa หลอกดาวนะ Does she have red under her? You see that? Like ที่มั่นใจนะว่าณเดชน์ her bottom lid? Hello Engfa Wow, I've never seen หล that. อกดาวนะเสียงสาวมาก เดินอ้อมมานั่งข้างๆน้อง One of these days they're really gonna bring that couple out and she's not gonna believe them because they keep messing with her. That's that couple. ถ้าพร้อมแล้ว Oh, she really wants to mess with Engfa. Engfa feels her presence and she's like, nope, not ready, backing up. อะไรนะที่แน่ๆคือกลิ่นตัวหอมมากอ่ะ Was she looking straight? And then because she's laying down, she couldn't see her. So she was like, where are they? Is that what it was? Because look, she's like looking like straight out. I was like, huh, they're not there. Look, she's like, what the heck? And then she diverts her eyes. She's really staring like she can't believe that she's there. That girl likes to play. She blew her a kiss. สวัสดีค่ะขอกอดทีได้ไหมมาแล้วอ่ะ
เอ้ย เป็น So ไง cute มาไงอ่ะพี่ปูทำไม ก็คุณวอดอเขา DM มาตอนปูอยู่ LA Oh, แล้วก็บอก she ว่า lives in ปู LA. อิง Okay. ฟ้าเขามีรายการอยู่กับไทยเมื่อไหร่จะมาออกไหมแล้วปูก็เลยอยากออกก็เนี่ยเราเข้ามาคอมเมนต์ไลฟ์กันหลายรอบแล้วไง เนี่ยเพิ่งดูครั้งแรกเพิ่งตู่ไปละเพิ่งดู TikTok พี่ปูไปแบบตอนเหมือนกำลังสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้เจอตัวจริงอ่ะพี่ปูสวยมาก อิงฟ้าก็สวยมากจริงวันนี้แม่ปูอยากมานะเพราะแม่ปูเป็นแฟนคลับอิงฟ้าบอกอิงฟ้าเซ็กซี่มากแม่อยากมามาก Her mom says she's so sexy and she wants to meet her. Look at her winking at Engfa. And Engfa's like, doesn't know what to do with herself. Oh, cheek kiss. รายการนี้ปูได้ยิน It's easier ว่า when อิงฟ้าอะไรก็ได้จริงใช่ไหม You don't have a true crush on them, ใช่ huh? แต่ว่าจริงๆไม่ต้องเป็นเรื่องหนูก็ได้นะเรื่องอะไรก็ได้ค่ะพี่ปู ไม่ปูอยากรู้เรื่องอิงฟ้าสิก็มาแล้วอ่ะเขิน I swear this girl knows that Engfa like has a little crush on her, and she just like touching on her, and she likes to play. ก็ได้นะเรื่องอะไรก็ได้ค่ะพี่ปู ไม่ปูอยากรู้เรื่องอิงฟ้าสิก็มาแล้วอ่ะเขิน And then she calls her เรา out. ก็เขินปูถามได้เลยไหมปูยิงคำถามทำไมถึงไม่ชอบปูอ่ะ หนูอ่ะดูพี่ปูตั้งแต่ She likes to get real close. แบบ Look at ผลงานแรก look at ๆ her. แต่เล่น MV แบบคือหนูชอบคนเซ็กซี่แบบดูสตรองอะไรเงี้ย เขินเลย แล้วดูแบบเป็นแล้วหนูอะดูสัมภาษณ์รายการของพี่ปูเยอะไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอะไรเงี้ยซึ่งเราชอบแล้วก็หนูรู้สึกว่าอยากเอามาเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตตรงที่ว่าผู้หญิงคนเราหมายถึงว่าสวยแล้วอะแต่คือชอบการดูแลตัวเองแล้วก็สิ่งหนึ่งที่หนูชอบความคิดของพี่ปูคือผู้หญิงบางคนอาจจะรู้สึกว่าการมีแฟนรวยเป็นสิ่งที่ดีแต่สำหรับพี่ปู She really likes what ถ้าผู้หญิง Engfa's เรา saying. สามารถส She วย knows เก่ง that และดูแลตัวเอง she's ได้ not just มันก็ทำให้ saying เรา whatever. ดูแลด้วยตัวเองเหมือนแบบที่หนูดูใน Like these are real compliments ปลื้มมากอิงฟ้าแล้วเจอตัวจริงอ่ะเป็นอย่างที่เราแบบคิดไหมตรงปกไหม สวยกว่าจริงๆแบบหนูมองไม่ได้หนูมองไม่ได้สวยมากจริง ปลายปีพี่แต่งงานมาไหม ๆอุ้ยนี่ไงที่มึงดูสัมภาษณ์ไป เดี๋ยวส่งบัตรเชิญนี่ชวนไงมาไหม ได้ค่ะถ้าหนูว่างหนูสัญญา When? At the end of the ห year? นูสัมภาษณ์ไม่ได้สวยมากจริง ปลายปีพี่แต่งงานมาไหม ๆอุ้ยนี่ไงที่มึงดูสัมภาษณ์ไป เดี๋ยวส่งบัตรเชิญนี่ชวนไงมาไหม ได้ค่ะ Wait, ถ้าหนู what do ว่าง they have at the end of this year? Where's the wedding gonna be? If it's gonna be in LA, I don't know if she's gonna be able to make it. Because doesn't she have a concert in... She has a concert in Vietnam. She has a concert in the Philippines. And then... Where's the last one? Cambodia? In December? Something like that. But she has another concert in December. I don't know if she's gonna be able to make it. Unless it's in Thailand. And even then, I don't know if she's gonna be able to make it. And then her +1 is gonna be in England. สัญญาหนูจะไปเนี่ย ขอคิวเขานิดนึงนะขอ I'm แย่งตัว joking. ไป She probably maybe invite her พี่ปู sister แบ or บ something. ใช้คำว่าถือว่าเป็นผู้หญิงในอุดมคติของใครหลายๆคนเลย แล้วในการที่เราตัดสินใจที่จะแต่งงานอะไรเงี้ยหนูอยากรู้ว่าคนที่พี่ปูแบบว่าอยากใช้ชีวิตด้วยหนูอยากรู้ว่าต้องเป็นลักษณะไหนอะไรเงี้ย ปูอะผ่านมาทุกช่วงเวลาชีวิตแล้วปูเป็นคนที่แบบเหมือนเอาตรงป้าเมื่อก่อนอินกับความรักมาก อินในแบบที่แบบโอ้ถ้าใครพี่ป้อมทุกคนก็รู้แหละแต่งนะปูก็จะแบบน้ำตาไหลตลอดอะเพราะเป็นคนที่ผิดหวังกับความรักมาโดยตลอด ชอบเลือกอะไรที่ยากตอนเด็กๆ อะไรที่ง่ายอะจะไม่เลือกคนที่เข้ากับเราง่ายๆเราก็ไม่เลือกอะไรที่เราต้องปรับเปลี่ยนตลอดเวลาที่วิ่งตามเมื่อก่อนชอบวิ่งตามคน แต่ตอนนี้เวลาเราเลือกคนนี้แต่งงานสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเลือกคนที่หนึ่งเขาเลือกเรานั่นแหละสำคัญที่สุดนะคนที่ทุกวันที่เขาตื่นมาเขามองว่าเราอะคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเราดูออกว่า I feel like that's a lot of people though. A lot of people tend to they like the chase. They like to go after people. They don't like something that's easy or safe because they think it's boring instead of thinking long term as you know, as far as like what your life is going to be like if you marry the bad boy, bad girl type of
thing versus like someone that genuinely loves you and makes you feel safe and heard and all of that. And that's definitely true. What she says is someone that wakes up and chooses you every day is someone that you know is good for you, that they appreciate you, that they honor you. Yeah, that's definitely something that you need to look for, because love is not, and I've said this many times before, it's not something that is going to be as strong as the very first days later on in 10 years. It's something that you have to work on. It's something that you have to put time and energy towards. It's not something that's going to be easy and simple and fun all the time like whenever you first met. Love is a choice. You choose. I mean, you can't help but love someone, but you also have to actively choose them every single day, because it could be very easy to go with someone else that is giving you that attention instead of working on your relationship type of thing. So it is definitely true. Someone that is willing to choose you and wants to choose you every single day is someone that is worthy of you. เขาอะชื่นชมเราให้เกียรติเราแล้วเป็นเหมือนเพื่อนอะเป็นตัวของตัวเองได้อะที่ผ่านมาปูรู้สึกว่าคบใครแล้วเราต้องเป็นปูปายาตลอดเวลาเหมือนต้องสวยต้องมันไม่ใช่มนุษย์มันไม่จริงต้องเป๊ะตลอดใช่แต่พอเราอายุเยอะขึ้นเราคิดว่าสุดท้ายสิ่งภายนอกมันไม่อยู่ตลอดหรอกอิงฟ้าแต่ข้างในอะคือสิ่งที่อยู่ตลอดแล้วคนที่เห็นเราผ่านรูปลักษณ์ภายนอกและเห็นเราจริงๆและรักตรงนั้นน่ะนั่นน่ะคือคนที่เราควรแต่งงานด้วยYes, like yes and no. Only like I agree with what she's saying, but as we all know, we change throughout the years, not just our appearance, but also on the inside as well. But having those root qualities in a person, like they are loyal, they are kind, they are let's say funny, that stuff doesn't necessarily change throughout the years, but their likes, their dislikes, their hobbies, their favorite food, even whenever you're older, you start putting more salt in your food because things don't taste the same. It's like little things like that where that is going to change, and you're going to have to ride the wave of your relationship. So I think having those core values in a person, finding those core values that you click with, that you admire, that you want to keep around, I think that's more so what she's saying or what she's referring to, or at least that's what I think. จริงๆ ทำไมหนูไม่เห็นเจอแบบนี้บอกตรงนะปูก็ไม่คิดว่าจะเจอแต่เอาจริงไม่หนูไม่เห็นเจอและรักตรงนั้นน่ะนั่นน่ะคือคนที่เราควรแต่งงานด้วยจริงๆทำไมหนูไม่เห็นเจอแบบนี้บอกตรงนะปูก็ไม่คิดว่าจะเจอแต่เอาจริงๆป่ะพอเราเลิกหามันจะโผล่มา It looked like she was kidding in that moment, because like after that she like shook her head like, nah, I'm joking. But at the same time, it kind of looked like what she said was she felt like was a little true. Maybe she doesn't feel like there's someone right now that genuinely loves her for every aspect of who she is, inside and out. But let's see what the rest of the interview says. อิงฟ้าบางทีแบบพอเราไม่คาดคิดไม่บังคับและปล่อยให้มันเกิดขึ้นเองอ่ะจักรวาลมันจะจัดเองอ่ะพอพูดเรื่องนี้เนาะแล้วมันก็จะค่อนข้างที่จะแบบฟินกับผู้หญิงเราอยากจะทราบถึงแบบว่าโมเมนต์ค่ะพี่ปูว่าวินาทีที่เขาขอเราแต่งงานอะไรเงี้ยเขาไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรเลยอ่ะการขอครั้งแรกอ่ะคือเขา The first time นั่งดื่มกาแฟตอนเช้าแล้วเขาบอกว่าชีวิตเนี้ยเขาบอกว่าเขาก็ไม่เคยคิดว่าจะแต่งงานกับใครแต่เขาบอกว่าแต่เวลาฉันอยู่กับเธอฉันมีความสุขที่สุดเธอว่าไงล่ะอยากแต่งงานกับฉันไหมปูก็แบบโอเค sure แบบ he's like okay if you marry me that's great แล้วเขาก็เลยไปออกแบบแหวนเอง
เขาใช้เวลา4 เดือนแล้ว Switch to ก็ English เดิน real มา quick หาปูแล้วก็ปูบอกว่าทำอะไรอ่ะนะบอกว่าแบบจะคุกเข่า I wonder if that นางก็ means บอกว่า he's not Thai นางก็พูดว่าทุกวันที่ตื่นมาแล้วเห็นหน้าปูแบบได้มีชีวิตที่ทำให้ปูมีความสุขแค่นี้เขาก็รู้สึกว่าเขาเกิดมาเขาคุ้มแล้วปูไม่เคยจริงๆนะแต่บอกว่าพูดจะลองแต่แล้วไอมาซอฟได้ไงเนี่ยโอ้ my god แสดงว่าไอกำลังพอดีเพราะคือเจ็บมาเยอะก็เลยแบบสตรองมากครั้งนี้ปูเคยสาบานได้เลยพูดต่อหน้าองค์พระแม่ด้วยหรือป้าบอกว่าถ้าครั้งหน้าเขาไม่ได้รักปูจริงไม่ต้องให้ปูรักใครแล้วสาบานเลยไม่อยากรักใครแล้วขอให้ได้แต่งงานขอให้มีเงินแล้วก็ไม่อยากรักใครแล้วแล้วคนนี้มาแล้วมันทำให้เราอ่อนลงเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวอิงฟ้าก็ได้เจอ นิสัยดีแล้วหนูแบบว่ามีโอกาส They keep putting him as just the default. I'm pretty sure she said them. ลงเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวอิงฟ้าก็ได้เจอ นิสัยดีแล้วหนูแบบว่ามีโอกาสจะได้เห็นพี่ปูกลับมาเล่นละครไหมคะปูตัดสินใจย้ายไปอยู่สหรัฐแล้วอะแต่ก็บินกลับมารับงานเรื่อยๆเหมือนปูคิดว่าเราเกิดมาครั้งเดียวอะเราต้องหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆและการที่ได้ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ทำอะไรใหม่ๆมันก็ได้อินสปิเรชันในการใช้ชีวิตอะได้แรงบันดาลใจถือว่าตอนนี้แบบว่าเรียกได้ว่าแบบอิ่มตัวแล้วไหมคะเพราะว่าอุ้ยไม่อิ่มหรอกคนเคยทำงานมันก็ชอบทำงานผู้หญิงทำงานอ่ะปูว่าการที่เราได้มีอะไรที่ต้องคิดต้องทำทุกวันอ่ะมันดีแต่ว่าการที่ปูย้ายไปอเมริกาปูก็คิดในใจว่าที่ผ่านมาปูเล่นละครมาตั้งแต่ปูเด็กแล้วอ่ะปีละ 8-9 เดือนและปูก็คิดว่าให้ทุกปีอ่ะมันเริ่มเหมือนเดิมแล้วเวลาเราขึ้นมากๆอ่ะเราก็จะดีใจแต่เวลาลงเราก็จะเศร้ามากแล้วมันก็เป็นวัฏจักรเดิมๆแล้วปูก็เลยคิดว่าลองย้ายไปอยู่อเมริกาลองใช้ชีวิตในแบบที่ไม่เคยใช้มาก่อนเผื่อที่มันจะไม่ซ้ำแล้วมันก็ได้แรงบันดาลใจดีๆเยอะมากของที่สั่งไว้ได้หรือยังคะคือประมาณจะอิงฟ้า น่าจะไม่ได้นะคะอันนี้ของปูแต่ว่าหนูสั่งไว้ไม่ใช่เหรอคะพี่แล้วไงอิงฟ้าถึงสั่งมามันก็เป็นของปูนะแต่ว่าเราสั่งไว้กับพี่เขาก่อนนะคะเราก็ต้องเป็นของเราปะพอพี่คะไหนบอกพี่สั่งให้ปูไงมันคือมะม่วงเปรี้ยวค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรอันนี้ก็คือเดี๋ยวหนูให้พี่ปูเลยละกันของอินฟ้าใช่ไหมให้พี่ปูเลยละกันแบ่งกันก็ได้ป้อนได้ไหมอ่ะไม่เล่นแล้วเปรี้ยวไหม She was playing her role and then she went to feed her. She's like, can I feed you? She's like, no, I can't do this. She's been screaming. She's been screaming this whole episode. แบ่งกันก็ได้ป้อนได้ไหมอ่ะไม่เล่นแล้วเปรี้ยวไหมใจคอทีมงานก็ไม่เตรียมพี่เกลือให้บ้างเลยเต้อ I mean, soldier chili, right? ตอนช่วงที่หนูไปคอนเสิร์ตอเมริกาไงเราได้พุ่งตรงว่าไม่เคยไปในโซนแบบยุโรปเนี่ยอะไรเงี้ยเลยชอบรัฐไหนมากที่สุดอยากรู้มากเพราะไปหลายรัฐนี่หนูชอบเซียโตรอะค่ะเซียโตรฝนตกเยอะมากตกเป็นคนชอบฝนค่ะอ๋องั้นฤดูนี้คือฤดูโปรดใช่ไหมเป็นกบอะที่ชอบเพราะว่าอากาศชื้นชอบฝนชอบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันปูก็ชอบมันเป็นเมืองที่คนฆ่าตัวตายเป็นเมืองขี้เหงามากแสดงว่าอิงฟ้าเป็นคนดีแบบ It's a city that people and she's like and I like it but it's so funny she likes the rain but she's scared of thunderstorms but she likes the rain and she likes the water well she will like Seattle it's very rainy and humid over there I wonder why else she likes Seattleมันเป็นเมืองที่คนฆ่าตัวตายเป็นเมืองขี้เหงามากแสดงว่าอิงฟ้าเป็นคนที่แบบเป็นอารมณ์เซนซิทีฟนะสุดๆฟูลเซนส์ได้เลยอะว่าเป็นคนเซนซิทีฟคนแบบชอบความโรแมนติกแล้วก็ชอบความสงบความแบบเย็นอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้อิงฟ้าโสดปะคะก็มีบ้างค่ะที่เหมือนแบบเริ่มที่จะเปิดใจเรียนรู้คนอะไรอย่างเงี้ยคู่ในฝันของอิงฟ้าเป็นคนแบบไหนหนูชอบคนเรียนรู้คนอะไรอย่างเงี้ยThat's the part you guys wanted me to see where that's the part that made everybody go crazy
Not really. I'm starting to get to know someone. Okay, first of all, when was this filmed? Because there's context to everything. They film like a month ahead, something like that. I think the only episode that was filmed pretty close and then aired was Charlotte's episode. Right? But or maybe I'm wrong. But anyways, she records these episodes like a couple of weeks ahead before they air. So if we're talking about what, last month, around the time that they were like in and out of the grand house, they're all cuddled up. What else? When they went to they did that one performance and Engfa was like, who would wait a year and 3 months for someone if they were not in love? What else? All of that. She would not wasn't it just not that long ago they went to the Philippines and Engfa said yes, 100% we could be together, but we have to adjust and get to know each other a little more and, you know, fix certain things, certain aspects before we like fully get together. To me, from everything that I've seen, now I haven't followed all of the Twitter drama because I stay out of that. But to me, from everything that I've seen, how is it not Charlotte? This someone, even just the video that I reacted to recently, the one from, again, the Grand House, the TIFF sub that they put out not too long ago, it was September 7th. And they were, it's just, maybe I'm wrong, but it really just does seem to me like where she's starting to get to know someone, she means Charlotte. I don't see her getting to know someone and acting the way that she has been acting with Charlotte, or allowing Charlotte to act the way that, or be as touchy with her as she has been lately, when she has someone else. Because let's say, you know, and I've said this many times too, you can tell that Engfa's not as like outwardly forward with her affection as Charlotte is with her. So let's say, for the sake of argument, it's Charlotte that's doing all of the PDA and Engfa's not doing anything. She's just standing there, but if Engfa had a someone else and not Charlotte, do you think that this person would be okay with seeing all of this happen in front of her after Charlotte said, I am in love with this woman? Charlotte said that. Let's not forget that. Let's not forget that Charlotte said, I love her. And then she said in that same live, when she was at the Grand House, in that same live, she said, and Engfa loves me. So if there's someone else out there that Engfa has, where she knows, or sorry, he, she, they, because Engfa likes a person, not the gender. So if they know that those two love each other,
to the point where Charlotte herself is saying it. Yeah, Engfa loves me. She told me. And Engfa in a concert saying no one's gonna wait a year and 3 months for someone that they don't love. That she is going to be okay with them constantly touching on each other, being that close. No, she's gonna, I keep saying she, they, it's because to me, in my mind it's Charlotte, they are going to talk to Engfa and say, hey, I'm uncomfortable with this. It's one thing to have a ship, but it's another thing to keep it professional. You can have a ship and you can have your little moments, but you guys are crossing the line. You get what I'm saying? Like, no one is that understanding. Because then what about their feelings?มีบ้างค่ะที่เหมือนแบบเริ่มที่จะเปิดใจเรียนรู้คนอะไรอย่างเงี้ย คู่ในฝันของอิงฟ้าเป็นคนแบบไหน หนูชอบคนที่ I like how what had two คู่ A's. ในฝันของอิงฟ้าเป็นคนแบบไหน หนูชอบคนที่เสมอต้นเสมอปลายแบบ Interesting. Someone that's consistent. That's in the beginning of the Highway Turtle 2 videos. Engfa referred to Charlotte like that. She said, I could tell this girl was different because she wasn't trying to get my attention just for the sake of becoming more famous. She wasn't trying to talk to me and go live with me just to please other people because they were already shipping us. She would do it whenever she had time, but if she didn't have time, or if she didn't want to, or she was doing other things, then she didn't. So that to me showed me that she's a real person, and she's been like this consistently since I met her. She's always been a consistent person. Point 1. เฮ้ยถ้าคุณเป็นยังไงเป็นตั้งแต่แรกเลยจะดีไม่ดีจะอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่า ต้องเหมือนเดิม โชว์มาตั้งแต่แรกเลยไม่ต้องแบบว่าตอนแรกมาปรูซะแบบว่าดีมากแล้วก็สุดท้ายพอเริ่มเป็นตัวเองกลับกลายเป็นว่าแบบมันจะผิดหวัง Which, to refer back to her previous relationships, Engfa said that her most recent one, where she talked about having a boyfriend that abused her, that's how it was in the beginning. How everything was so nice and great, and then later on, it's like he completely changed and started becoming verbally abusive and then physically abusive, and to the point where like she thought he almost broke her leg and was like kicking her in the stomach, like so completely terrible. But I know that's a huge fear of hers. Someone that is consistent throughout, and that's why she's so cautious with everything. And I mean, as she should be. If you're looking for love and if you're looking for someone that is going to be a life partner, you are not going to just choose them that quickly. You're going to want to see what they're like whenever you're just friends. You're going to see what they're like when you guys are in a talking stage, when you're exclusively dating, whenever you become boyfriend, girlfriend, or just like take it a step up past exclusively dating, when you're actually in a relationship, and you know, so forth. When you come from traumatic, when you've had a traumatic past regarding relationships, you're gonna be as careful as possible. And I think that's what a lot of people forget about Engfa and Charlotte. They want them to be together right now because it looks like everything is great right now. But still, they're like, give us some time, because yes, it's great, but we still have our things that we need to work on, that we still have our traumas that we need to go get through. We have our expectations that we need to lower or meet, or whatever the case is.
So I had mentioned before the same thing. If you guys saw that video or were with me during my 1 year anniversary live, you remember I said that I actually did the same thing with my wife, where I said, back then I told her that I was not ready to be together in the level that she wanted to be at, because I felt like there were certain things that we had to work on individually before we came together. And I wasn't ready to take that next step. Although I knew I wanted to be with her, although I knew that I wanted to spend the rest of my life with her and that she was the one for me, I still felt like we needed to wait instead of just jumping into things, because I mean, we have the rest of our lives together. That's the whole goal, right? To spend the rest of your life with somebody. So why rush into things if you already know that they're the one? And if you want to know more about that, I guess you can watch that that video. But yeah, so what was I saying? I don't know. Let's go. ใช่ สำคัญเวลาหาแฟนเหมือนกันหาคนที่เวลาเราร้อนหรือกลัวหรือร้องไห้อ่ะเขาไม่ได้อารมณ์ตามเรานิ่งปูเคยดูบทสัมภาษณ์อิงฟ้าที่อิงฟ้าบอกว่าอิงฟ้าเป็นซึมเศร้าใช่ไหมไม่ใช่ปูเป็นมานานมากปูเป็น PMDD ก็คือโรคซึมเศร้าที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนก็คือ10 วันก่อนประจำเดือนมามันจะเป็นเหมือนเป็นช่วงที่ดาร์กมากของทุกเดือนแบบเหมือนเศร้าอ่ะปูก็ต้องแบบเตือนสติตัวเองว่าไปนั่งข้างนอกพยายามออกกำลังกายแล้วอิงฟ้าใช้วิธียังไงเพื่อแบบดิวกับเรื่องเนี้ยถ้าเป็นตอนนี้ใช่ไหมคะพี่ปูโชคดีที่ตอนนี้หนูอ่ะมีน้องหมาเหมือนกันใช่หนูก็เลยมันเทาจิตใจมากเลยเนาะแบบสุดๆมันหมาพันธุ์อะไรคะชิวาว่าแต่ที่ไปที่มาก็คือหนูอ่ะเหมือนโดนหลอกชิวาว่าตัวเนี้ยตอนแรกเราจะเลี้ยงทีครับแล้วเราก็เหมือนแบบดูในเพจเขาก็ส่งมาแล้วก็เฮ้ยสีมันแปลกว่ะเอานี่แหละทีครับแต่ว่าอยู่สุราษฎร์พอไปเจอก็ตัวเล็กน่ารักพอเลี้ยงไปเรื่อยๆมันเริ่มไม่ทีครับแล้วตอนนี้ไม่รู้เป็นพันธุ์อะไรเป็นชิตอนแรกวันนี้เกิดจะเอามาแล้วว่าโอ้บูชอบหมามากมันเป็นเทามากนะตอน Why would who chose that picture of Kyo? Out of all the pictures that she has of that dog, he chose that one. What is the dog wearing? Like a hoodie with like a gay turkey looking like Thanksgiving. Poor Kyo. เป็นพันธุ์อะไรเป็นชิตอนแรกวันนี้เกิดจะเอามาแล้วว่าโอ้บูชอบหมามากมันเป็นเทามากนะตอนช่วงที่หนูมีดราม่าเยอะๆแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเราก็บางทีเราก็ไม่อยากให้หนูเป็นโรคหนึ่งอย่างคือเหมือนแบบไม่ชอบเล่าให้ใครฟังแบบไม่อยากให้เขาเครียดไปกับเราแม่หรือครอบครัวเราอะไรเงี้ยเราก็จะชอบเก็บไว้คนเดียวแล้วบางทีเรามีหมาเนี่ยบางทีเราเหมือนเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องพูดอะไรเลยอะไม่ต้องพูดเขาเข้าใจบางทีหนูร้องไห้มาเขารู้แล้วเขาวิ่งมาแล้วก็ซบแล้วก็นู่นนี่นั่นบางทีมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเป็นเซฟโซนที่เฮ้ยเราไม่ต้องพูดอะไรเลยอะแต่ปูอยากจะบอกอะไรป้าเป็นแบบ advice อย่างหนึ่งที่แบบต้องบอกคนในวงการบันเทิงอะมันจะมีขึ้นและลงมันเป็นวัฏจักรของมันเวลาเราสูงเราก็จำไว้มันไม่ถาวรหรอกเพราะฉะนั้นเวลาเรากำลังขึ้นน่ะอย่าลืมว่าคนที่อยู่เคียงข้างเราช่วยเราต้องดีเขาเยอะวันนี้เรามีกระแสมันก็คือคำว่ากระแสพรุ่งนี้มันอาจจะไม่มีแต่วันที่มันร่วงก็ไม่ได้แปลว่ามันถาวรเหมือนกันปูนี่คือแบบยิ่งกว่าททัวร์ลงตลอดเวลาก็เลยบอกว่าบางทีเขาอาจจะเจอเรื่องในชีวิตเขาก็ได้แล้วเขาอ่านข่าวแล้วเขาไม่รู้อะไรเขาก็ระบายก็คิดว่าคุณได้ระบายแล้ว good for you it's okay you can't take it personally เขาไม่รู้จักเราเป็นการส่วนตัวเขารู้จักอิงฟ้าผ่านสื่อซึ่งมันก็แค่เป็นหนึ่ง You know what's funny? Engfa used to say that and if you watch Highway Turtle 2 in the beginning of when she first got the crown and just in different moments of the beginning of Highway Turtle 2, she would say that her dad taught her that a way that she gets through things is that she knows that nothing lasts forever, and those like moments they
too shall pass type of thing. So I remember specifically she said even happiness, how we feel so happy and elated right now, that doesn't last forever either. And those sad moments, they don't last forever either. So she had that mantra that her dad taught her to help her move forward. And I feel like in a sense she needed to hear it again, because I haven't heard her say that in a long time. So it's almost like she not necessarily forgot, but sometimes you get so bogged down with all of the drama, all of the pressure, all of the bad times, and you forget to think that, you know, everything happens for a reason, or you forget to think that this is not going to last forever. It's going to be okay in, you know, 2 days from now it's going to be different. 2 weeks from now it's going to be different. 2 months, 2 years is going to be different. So it's almost like Praya Praya was here to remind her of what her dad taught her. So it's like her dad sent her a message. I don't know. Maybe that's just the way I'm taking it, but ตัวเขารู้จักอิงฟ้าผ่านสื่อซึ่งมันก็แค่เป็น1/10ของตัวตนอิงฟ้าจริงๆสุดท้ายแล้วตัวตนที่เราเป็นจริงๆเราคิดอิงฟ้าที่อ่อนไหว safe พอนึกออกปะแต่ตัวตนที่อิงฟ้าบนเวทีอิงฟ้าที่ร้องเพลงอิงฟ้าที่เต้นอันนั้นคืออิงฟ้าที่อิงฟ้าเปิดให้โลกเห็นได้แต่อิงฟ้าที่บอบบางอยู่ข้างในอิงฟ้าต้อง protect คนนั้นบูก็เคยเข้าใจผิดนะว่าถ้าทำตัวน่าสงสารคนจะรักแต่มันไม่จริงสุดท้ายถ้าเขาจะรักเราเขารักอิงฟ้าที่ happy confident strong เหมือนเวลาเจอข่าวบางทีการไม่ตอบโต้คือการตอบโต้ที่แข็งแรงที่สุดจริงๆ no response is the best response หนูก็เคยได้ยินเขาบอกว่าความเงียบเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดน่ากลัวที่สุดโอ้แบบขับวงการนางงามมาก She yelled like that because she was afraid it was gonna pop when she dropped it, because she doesn't like the sound of balloons popping. That's I love her. โอ้แบบขับวงการนางงามมากชอบมากแล้วอยากจะรู้ว่า1มันเป็นยังไงบ้างการแบบลงประกวดนางงามบรรยากาศเป็นยังไงขั้นตอนเป็นยังไงโอ้แล้วใครจะลงด้วยนอนงงอย่างเดียวเลยทำไมไม่ไม่หรอกแต่อยากรู้จริงๆว่าแบบเป็นบรรยากาศเป็นยังไงสิ่งแรกเลยคือต้องเตรียมสภาพจิตใจให้เข้มแข็งเพราะว่าความสวยมันแตกต่างกันอยู่แล้วแหละมาอย่างเวทีหนู77คนก็คือสวยกันคนละแบบอยู่ที่คนจะชอบไทป์ไหนอะไรเงี้ยแต่พอมันมาอยู่รวมกันมันเหมือนผู้หญิงพออยู่รวมกันการแข่งขันมันเลยแบบว่าเป็นยังไงมันก็เหมือนละครเหมือนกันนะพี่เหมือนละครอันนี้อยากรู้มีการแบบสลับรองเท้าแม่มีแบบเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามีแต่ว่ามันก็มีเลเวลถึงขั้นว่าคนก็จะคิดว่าผมมีการเล่นของกันบ้างมีนู่นนี่นะมีนางรูปอะไรวงการดาราขั้นว่าคนก็จะคิดว่าผมมีการเล่นของกันบ้างมีนู่นนี่นะมีนางรูปอะไรวงการดาราก็เหมือนกันจริงเหรอบูก็แบบอุ๊ยวันนี้ซวยมากเลยใครทำของใส่หรือเปล่าไม่ใช่ละเผลอนี่ในวงการนางงามจริงป่ะแต่ว่าอาจจะคำศัพท์รุนแรงคือแล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะต้องรับมือให้ได้เลยก็คือแฟนคลับนางงามมันมีแรงกดดันเยอะไหมมีทั้งดีและไม่ดีค่ะพี่ปูคือจริงๆตอนแรกหนูก็ไม่รู้หรอกวงการนางงามเป็นยังไงหนูเรียกได้ว่าใส่มากสำหรับการประกวดนางงามเพราะหนูมีเงินเก็บก้อนสุดท้ายเฮือกสุดท้ายแล้วที่จะเอาวะประกวดแต่เราไม่ได้ทำกันบ้านมาก่อนเลยว่า
เฮ้ยในวงการนางงามหรือการประกวดจะต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยพอหนูเพื่อนก็แนะนำแค่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเข้ากลุ่มนางงามนู่นนี่นั่นเพื่อเราได้คอยรับฟังแม่ๆเขาแนะนำนู่นนี่นั่นเราก็โอเคเข้าตามกลุ่มบอร์ดนางงามต่างๆแล้วก็เตรียมตัวตัวเองในการพอลงไปปุ๊บเฮ้ยมันเริ่มรุนแรงมากขึ้นเริ่มเจอคำพูดที่เรารู้สึกว่าทำไมวันนี้ว่าเราแต่งหน้าไม่สวยแบบเหมือนเราไปฆ่าใครตายอ่ะคือบางทีเขาจะมีการเชียร์นางงามที่เหมือนแบบอันนี้คือสิ่งที่ณทุกวันนี้หนูก็ยังเห็นอยู่คือการกดอีกคนหนึ่งเพื่อให้อีกคนที่เราเชียร์รู้สึกเด่นขึ้นมาหรือว่าดูแบบเขาเรียกว่ามีกระแสขึ้นมาอะไรเงี้ยบางทีก็จะใช้แอคเคาท์ที่เป็นบอทเป็นนู่นนี่นั่นขึ้นมาเพื่อที่จะพอหนูเห็นน่ะหนูนอยถึงขั้นที่โทรบอกพี่เลี้ยงว่าแบบเฮ้ยช่วยเก็บกระเป๋าหน่อยอยากกลับบ้านโอ้ my god ดีแล้วที่ไม่เก็บ stage ก่อนที่หนูจะ จริงขึ้นเวทีไฟนอลแบบว่าแค่วัน2 วันเนี้ย 1 or 2 days before the ม final องอีกแง่นะเขาเชียร์สุดใจเขาพอนึกออกป่ะเวลาเรามองว่าเวลาเขาเอาเวลามาใส่ใจเราขนาดนี้ก็แสดงว่าเขาตั้งใจมากอะนึกออกป่ะบางทีพูดจะอธิบายยังไงอะแบบเราต้องหา positive ในเรื่องพวกนี้ด้วยแต่ปูสาบานได้นะปูเป็นแบบแฟนคลับนางงามก็ดูตอนอยู่อเมริกาก็เปิดดูกับท็อปตลอดเลยจริงๆเพราะชอบดูคนสวยแต่มันสนุกค่ะพี่ปูชอบประกวดชุยน้ำทุกครั้งเลยอ่ะแบบso beautiful จริงๆแล้วอ่ะความฝันของแม่ปูอ่ะคือให้เป็นนางงามนะตอนแม่ปูท้องแม่ปูดูรูปแต่รูปแม่ปุ๋ยจริงแล้วปูว่าปูได้ย้ายไปอยู่ LA ใช้ชีวิตที่นั่นก็ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเหมือนถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กอ่ะแล้วดูชีวิตของแม่ปุ๋ยตอนประสบความสำเร็จมีครอบครัวที่อบอุ่นแม่เขาทำสวนแต่งตัวสวยเขาคือไอดอลปูมากอ่ะจริงๆวันนี้พี่ปูมาเจออิงฟ้าเป็นไงบ้างคะประทับใจมากจริง น่ารักมากสวยแล้วที่สำคัญแบบอิงฟ้าเป็นคนที่จริงใจมากอ่ะแล้วแบบมีความอ่อนไหวอ่ะถ้าสัมผัสได้เลยอ่ะดีใจได้เจอค่ะตอนที่หนูมีโอกาสได้คุยกับพี่วูดดี้ในก่อนที่จะมีโปรเจกต์อิงฟ้ามาหานะเธอเขาก็ถามว่าหนูชอบใครบ้างอะไรเงี้ยเราก็บอกหนูชอบพี่ปูหนูไม่เคยได้เจอเลยเราพยายามมากันหลายรอบแล้วแต่ทุกครั้งที่กลับมาคิวไม่ตรงสักทีแล้วพี่วูดดี้บอกว่าครั้งเนี้ยเธอบินกลับมาให้ตรงปูบอกโอเคตรงจริงๆถามตอบได้เลยว่าล่วงหน้า3 เดือนคิวให้ตรงเลยเพราะว่าอยากเจอจริงๆแล้วก็เสียดายตอนที่อิงฟ้ามา LA ว่าเราแบบปูไม่ได้พาอิงฟ้าแบบครั้งหน้ามาเดี๋ยวปูพาไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยแบบไปซีแอตเทิลกันอีกรอบก็ได้เป็นเพื่อนได้ใช่จริงเพราะว่าอิงฟ้าเตรียมของขวัญสีฟ้ามาให้จริงแล้วอยากให้อิงฟ้าใส่ด้วยจริงๆเลยเพราะมันเป็นสร้อยสีฟ้าหัวใจ2 ดวงนี่เลือกเองจะได้เวลาอิงฟ้ารู้สึกเหงาจะได้รู้ว่าจริงๆไม่ได้เหงาปูอยู่ด้วยตลอดขอบคุณค่ะเดี๋ยวร้องไห้มันจะร้องไห้เหมือนกันจริงๆเพราะว่าอ่านข่าวอิงฟ้ารู้แล้วยิ่งสัมผัสรู้อิงฟ้าเป็นคนอ่อนไหวมากอยากจะรู้ว่าอิงฟ้าไม่ได้อยู่คนเดียวนะปูอยู่ด้วยตลอดขออนุญาตใส่ให้ได้ไหมได้ค่ะตายละ So this girl already knew that she was going to like Engfa. Like, they knew about each other. They had been trying to meet for like many times. And even she said, sorry that I couldn't meet you while you were in LA. And they both admire each other enough to where she had the forethought of getting a gift in LA to give to her on the show. Like, they're both very thoughtful. Like, I already know Engfa and I know she's thoughtful, but this lady is very thoughtful and very nice, very sincere as well. You can tell, like, now I haven't seen her act or any of her projects. It's the first time that I'm even hearing her name, but you can tell that fame and fortune, as they say, has not changed her. And I love that. Like, she knew that they were going to have a genuine connection when they met. That's so cool. No one better to แบบจริงๆน้ำตาไหลเหมือนกัน Oh my god so emotional พี่ค่ะพี่ช่วยได้ไหมคะพี่พูดก่อนเลยค่ะพี่พูดก่อนเลยไม่เป็นไรเกรงใจมากมารายการเขาแล้วมาทำเขาร้องไห้แต่ละพูดใจว่าเวลาอยู่วงการมาหลายปีแล้ว
เหมือนที่อิงฟ้าพูดอะคนมักจะมองว่าทุกอย่างคือการแข่งขันแต่สุดท้ายแล้วอะมันมีคนที่ก็เจอเรื่องเหมือนเราแหละถ้าอิงฟ้าไม่มีใครคุยด้วยเฟซไทม์หาปูได้นะได้ค่ะ คือจะบอกอย่างนี้ว่าคือที่เราร้องไห้นี่คือดีใจนะไม่ใช่ความรู้สึกอะไรนะทุกคนแต่ว่าหนูไม่ได้คิดไงว่าวันหนึ่งอะคนที่เราแบบชื่นชอบโอเคการชื่นชอบดาราศิลปินอะมันมีหลายเลเวลค่ะพี่ปูแต่พี่ปูคือเหมือนแบบเป็นศิลปินที่เราแบบยึดเป็นไอดอลในการใช้ชีวิตในเรื่องของไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยแต่คือข้อคิดที่หนูได้เนี่ยเหมือนตอนที่หนูนั่งตั้งแต่ต้นรายการพี่ปูน่าจะเป็นคนแรกของการถ่ายที่หนูรู้สึกว่าหนูไม่อยากพูดอะไรอยากนั่งฟังแบบพอเราเข้าใจแล้วโมเมนต์ที่เราสามารถนั่งฟังใครได้ทั้งวันนะมันเป็นแบบนี้จริงๆเลยแบบแต่ปูก็บอกเลยวันนี้ปูก็เรียนรู้อะไรจากอิงฟ้าเยอะมากเลยนะจริงๆหนูได้อะไรเพิ่มเช่นเดียวกันค่ะพี่ปูอย่างน้อยก็รู้แล้วว่าจุดตรงกลางของการอยู่ในวงการบันเทิงหรือว่าการเอาตัวรอดในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นพลังงานลบจะต้องทำยังไงจริงสิ่งเดียวที่พูดได้เลยไม่ว่าจะความรักหรือวงการหรืออะไรก็ตามแม้แต่ครอบครัวเราเกิดมาคนเดียวในอิงฟ้าสุดท้ายเราก็ไปคนเดียวเพราะฉะนั้นเป็นประโยชน์ที่หนูพูดบ่อยจริงแล้วปูก็เลยจะบอกว่าถ้าอิงฟ้าไม่สามารถมองกระจกและดูว่ารักตัวเองจริงๆไม่ได้รักตัวเองในเชิงว่าเหลิงหรือมองว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นรักตัวเองในเชิงว่าในวันที่อิงฟ้าล้มอ่ะเสียงที่อยู่ในหัวอิงฟ้าจำไว้ว่าเราอ่ะมักจะเป็นคนที่พูดแรงที่สุดกับตัวเองคนอื่นพูดแรงกับเราไงอ่ะไม่เท่ากับเสียงที่เราอ่ะบั่นทอนจิตใจตัวเองในวันที่เราตกต่ำหรือเศร้าเพราะฉะนั้นต้องเตือนตัวเองว่าอิงฟ้าต้องรักตัวเองมากๆเรื่องงานเรื่องความรักอิงฟ้ามีแฟนอิงฟ้าจำไว้ว่ารักเขาเท่าไหร่แต่อิงฟ้าต้องรักตัวเองเพราะถ้าอิงฟ้าแบบรักตัวเองไม่เป็นนะความรักที่ดีก็จะไม่พบแล้วอิงฟ้าลองทำดูแล้วแบบบอกรักตัวเองตลอดเวลาอยากให้คนที่รักเราพูดกับเรายังไงอ่ะอิงฟ้าต้องพูดกับตัวเองอย่างนั้นได้ค่ะก็วัน yeah Not me pausing and saying, yeah. But it's true. It's actually why earlier in the episode she said, when you least expect it, when you're not trying to look for love, that's whenever the universe sends you somebody. And that's why it's the saying goes, you need to work on yourself and learn to love yourself and be happy with who you are. And then someone is going to get put in front of you and they're going to be, you know, that person for you. Because it's almost like the energy that you put out into the world is the energy that is reciprocated and given back to you. So the more you work on yourself and the more that you love yourself, you're going to find someone that loves you just as much or, you know, even more than you love yourself. So that's actually really good advice that she's saying, that whatever your, you know, lover, significant other, whatever says to you, or even just your family, when someone says positive things, try saying that to yourself as well. I think I'm going to start doing that because I am not good at receiving compliments at all. I'm just not. So I think that it's almost hard for, let's say, if your significant other calls you beautiful, handsome, whatever you like to be called, and then you just don't believe it. So if you try saying it to yourself after they say it to you, then maybe eventually you will start believing it and it will become more of a reality and you'll have more of those positive thoughts in your mind, and now you're saying I instead of just hearing you. You get what I'm saying? So I am smart, I am capable, I am loving, I am, you know, whatever your daily affirmations should be. That's why, you know, if you have ever gone to therapy, they tell you to write some daily affirmations and say them to yourself in the mirror, because one, it's very tough to do, but two, it changes that internal monologue, internal voice, and instead of always being so negative and harsh on ourselves, it turns into more of a positive voice and more of an uplifting tone that we have our subconscious starts to take on. นี้รู้สึกดีใจมากขอบคุณพี่วูดดี้มากๆนะคะที่แบบว่าเป็นคน
ให้มันมีแบบว่า EP ดีๆแบบนี้เกิดขึ้นสำหรับชีวิตหนูคอมพลีทมากๆแล้วขอบคุณพี่ปู โอ้ยไม่ มากๆ ขอบคุณ ะ อิงฟ้ามากจริงปูดีใจ 3 ที่ เดือนใช่ไหม จริงแล้วไม่แต่ขอบคุณจากใจเลยอิงฟ้าที่แบบมาให้กำลังใจปูที่แบบเห็นคุณค่าปูแล้วแบบผู้หญิงที่ไม่แข่งขันกันและชื่นชมกันน่ะมันเป็นพลังงานที่ดีมากจริงๆวันนี้อิงฟ้าพูดจะร้องไห้ว่าไม่คร้าโอ้ my god ใกล้จะมีมาหรือเปล่าจริงๆอิโมชั่นอลมากเลยจริงๆผู้หญิงที่แบบไม่แข่งขันกันแล้วแบบชื่นชมกันให้กำลังใจกันอ่ะมันเป็นกำลังใจที่ดีมากนะสำหรับปูทำงานอ่ะเวลาอิงฟ้าพูดว่าอิงฟ้าชอบปูคิดใจว่าแม้แต่ในวันที่ปูไม่ชอบตัวเองแต่ยังมีอิงฟ้าที่แบบชื่นชมและชอบอ่ะมันเป็นกำลังใจที่ดีมากจริงแล้วเดี๋ยวหนูก็ได้ข้อคิดไปอีกหนึ่งอย่าง ชอบตรงประโยคที่บอกว่าในวันที่เราไม่ชื่นชอบตัวเองเนี่ยมันยังมีคนที่ยังแบบว่าชื่นชอบที่เราเป็นเราอยู่อุ้ยพัดคำนี้มากหวังว่าทุกคนจะแบบว่าได้อะไรไปในพีนี้อย่างน้อยหนูอยากให้เห็นเลยว่าผู้หญิงเรา so เนาะ cute. ที่ได้บอกไปตอนต้นรายการนะทุกคนว่าสวยอย่างเดียวไม่พอนะหนูว่าในยุคนี้ต้องมีคุณค่าในตัวเองจริงๆแล้ววันนี้ก็นั่งอยู่ตรงข้างหน้าหนูหวังว่าทุกคนจะแบบได้อะไรไปแล้วก็ได้รู้จักพี่ปูปายาเพิ่มขึ้นในมุมนี้ด้วยขอบคุณพี่ปูมากๆอิงฟ้าก่อนคอมพลีทในด้านของการเป็นพิธีกรแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ปูมากๆเลยนะคะแล้วก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องวีดูไว้ด้วยมันมาลุ้นว่า EP หน้าจะเป็นใครวันนี้ขอบคุณพี่ปูมากๆค่ะขอบคุณทุกคนด้วยนะคะไปลุ้นว่า EP หน้าจะเป็นใครค่ะ I really like this episode. I like their energy together. I liked that they were uplifting each other. I liked that it was almost like a therapy session for them. It's like they both needed to say what they had to say, but also needed to hear what they each said to each other. And I love that. I love that Engfa met her idol, and it was more than she could have imagined, because I mean, you know, people say never meet your idol because it just shatters that that idea that you have of them, like that pedestal that you put them on. It just shatters that because they are human and they're never going to be what you thought they were going to be like. But that didn't happen here. Instead, she got a gift. She got a genuine connection. She got a friend that now she can FaceTime, that someone that's in the industry that understands everything that she is going through, has gone through, and will go through. And someone now that has a different perspective in life. She took a chance and moved to LA when she said, I just keep I'm in this endless cycle of like up and down, and maybe it has to do with where I live. And she just packed up and left. So that's courage. I mean, no one moves across, halfway across the world just because they want to, like it's a very tough decision, even for a lot of people. Just moving to a different place in the same city that you live in, it's tough. So I'm really happy for both of them. I think there was something else that I wanted to say and I can't remember now. Yeah, that's it. I guess it was just not important. Alright guys, thank you for being here. Thank you for watching. Like, comment, subscribe. Let me know what you think of this episode and, the stuff that I said. And until next time, peace.